ออล่าค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการพูดว่าวันนี้ลมแรงว่าในภาษาโปรตุเกสเราจะใช้ประโยคแบบไหนนะคะในบริบทนี้เราจะใช้ประโยคว่า está vento está vento เพื่อพูดว่าวันนี้ลมแรงในภาษาโปรตุเกสค่ะในส่วนของคำแปลนะคะคำว่า vento เนี่ยค่ะแปลว่าลมโดยในบริบทนี้เราใช้คู่กับคำกริยา estar เพราะว่าเป็นการพูดถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายหรือเราจะเติมคำว่า o ซึ่งแปลว่าวันนี้เข้าไปเพื่อเสริมว่าวันนี้ลมแรงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการพูดว่าวันนี้ลมแรงในภาษาโปรตุเกสเราจึงใช้ประโยคว่า está vento หรือ hoje está vento เพื่อพูดว่าวันนี้ลมแรงค่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ muito obrigada até próxima